ลม27 28แล้วนี่ฝนจะลงแบบนี้ลมพายุเลยใช่ไหมอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ขาดก็หักนะอดสนูลั่นเปี้ยงเลยยิ่งกว่าสายแข็งอีกเล่นผ่าพายุกันไปเลย